สวัสดีค่ะพบกับรายการเรื่องลับมากนะคะไม่ลับเราไม่คุยค่ะเรื่องลับวันนี้ที่จะคุยกันก็คือเรื่องของงบประมาณปี 2568 ที่เขาอภิปรายกันมีทั้งเรื่องจริงมีทั้งวาทกรรมมีทั้งการถกกันอย่างสร้างสรรค์และมีทั้งการแซะกันไปมาแต่เราเองคงไม่สนใจเรื่องแซะแต่เราสนใจเรื่องเนื้อหาสาระเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะได้คุยกับคนซึ่งค่ำวอดอยู่กับการเมืองเพราะท่านเป็นอดีตสสของกทมนี่เองนะครับคุณอัธวิทย์ สุวรรณภักดีครับสวัสดีครับเอกครับสวัสดีครับอาจารย์ครับพี่ถามเอกันเอาภาพรวมกันมองภาพรวมงบประมาณในปี2568นี้อย่างไรภาพรวมของงบปีนี้นะครับต้องบอกว่าโครงการที่เด่นที่สุดของมันคือโครงการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทค่ะส่วนที่เหลือเนี่ยโครงการที่ผมเรียกว่าเด่นเนี่ยมองไม่ค่อยเห็นนักเพราะว่าถ้าเป็นรัฐบาลก่อนของท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็จะเห็นงานโครงสร้างพื้นฐานโลจิสติกสำคัญมากมันจะเห็นงานโครงสร้างพื้นฐานเลยเส้นนี้เส้นไหนจะเห็นชัดนะครับคราวนี้เนี่ยรัฐบาลคุณเศรษฐาก็ต่อจากพลเอกประยุทธ์มานั่นแหละแต่ยังไม่เห็นโครงการใหม่ที่โดดเด่นนะครับแต่จะไปเห็นเรื่องของการแจกเงินคือโครงการดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยได้เห็นละว่าผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนได้รับการแจกเงินนี้แน่นอนเพราะว่ามันไปปรากฏตัวเลขในงบประมาณปี2568แล้วนะครับก็ถ้าโดดเด่นก็โดดเด่นเรื่องนี้แต่ก็มีความเสี่ยงเหมือนกันเพราะว่าเป็นงบรายจ่ายประเทศไทยที่มากที่สุดและที่สำคัญมันเป็นการขาดดุลงบประมาณที่มากที่สุดด้วยและเต็มแม็กคำว่าขาดดุลเต็มแม็กท่านผู้ชมคืองบประมาณที่มันมีรายจ่ายมากกว่ารายรับแบบประเทศไทยก็เรียกว่ามันขาดดุลที่เราจัดมาตลอดเนี่ยแล้วทุกรัฐบาลแหละทุกรัฐบาลแหละมีมาตลอดขาดดุลเนี่ยนะครับตามกฎหมายเนี่ยเขาเขียนเอาไว้ว่าการขาดดุลงบประมาณต้องไม่เกิน 20% ของงบประมาณรายจ่ายบวกกับ 80% ของการชำระหนี้เงินต้นเพราะฉะนั้นถ้างบประมาณอยู่ประมาณปีละเนี่ย3.752 ล้านเนี่ยนะครับมันจะขาดดุลได้ราว800,000 กว่าล้านซึ่งที่รัฐบาลเลือกที่จะขาดดุล860,000 ล้านปริมเลยเต็มแม็กครับอาจารย์ซึ่งปกติเนี่ยรัฐบาลอื่นๆเนี่ยเขาจะเหลือไว้หน่อยเขาจะแบบอาจารย์นึกออกไหมเวลาเราทำงบประมาณรายจ่ายเนี่ยเราทำก่อนที่รายรับมันจะเข้าเป็นการคาดการณ์รายรับเป็นการคาดการณ์รายรับแต่รายจ่ายชัดเจนว่าจะจ่ายอะไรบ้างมันรู้ว่าต้องจ่ายอะไรบ้างเขาก็จะเผื่อไว้หน่อยว่าอย่าเพิ่งไปเต็มช่องคือให้มันเป็นแบบห่างไว้หน่อยสมมุติว่าถ้ารูมเนี่ยเต็มแม็กนี่คือ800,000 กว่าล้านฉุกเฉินขึ้นมาทำไงเขาก็จะขาดดุลไว้ประมาณสัก600,000 กว่าเขาจะไม่ขาดดุลเต็มแม็กเพราะว่าเดี๋ยวกลัวจัดเก็บไม่เข้าเป้าแต่ถ้าเก็บไม่เข้าเป้าแล้วมันอาจจะเกิดภัยพิบัติมันอาจจะเกิดโรคภัยไข้เจ็บถ้าเกิดมันเกิดภัยพิบัติเกิดขึ้นมันอาจจะทำให้การจัดเก็บไม่เข้าเป้าแล้วก็กู้ไม่ได้แล้วมันก็จะมีปัญหาเขาอาจจะกู้ได้เพราะกู้มาชดเชยเรื่องออกเป็นพระราชกำหนดในการกู้มาแต่ว่างบประมาณเนี่ยมันจะช็อตเพราะฉะนั้นคนส่วนมากเขาว่ารัฐบาลส่วนมากก็จะขาดดุลไม่เต็มแม็กแต่รัฐบาลนี้เลือกจะขาดดุลเต็มแม็กก็คือที่860,000 กว่าล้านนะครับคราวนี้ถามปกติมันขาดดุลเท่าไหร่มันจะขาดดุล600,000 กว่า700,000 กว่าถามว่าทำไมเขาเพิ่มการขาดดุลเพราะเขาเอางบประมาณในส่วนที่ต้องทำแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตประมาณ150,000 ล้านยัดเข้าไปใส่ตรงนี้แหละครับอาจารย์มันคือเหตุผลว่าทำไมต้องขาดดุลเต็มแม็กและคราวนี้เป็นการขาดดุลเต็มแม็กที่หาดูได้ยากคือมันก็ไม่ค่อยได้เห็นแบบนี้ครับทีนี้พูดว่าเรื่องของงบประมาณดิจิทัลเนี่ยเป็นเรือธงของเขาก็ต้องแจกให้ได้พี่ก็ไล่ถามทีละประเด็นแรกก็คือที่เขาจะเอามา170,000จากงบประมาณปี67มองดูว่าเขาจะเอามาได้ตามที่เขาต้องการไหมครับแหล่งที่มาของดิจิตอลวอลเล็ต500,000 ล้านเนี่ยแน่นอนส่วนหนึ่งคือมาจากงบปี2568ที่เราเห็นวันนี้นะครับประมาณ150,000 กว่าล้านยอดมันต้องใช้500,000ใช่ไหมเขาต้องใช้จากงบปี67อีก100,000 กว่าล้านใช่107,000 67เนี่ยเขาเอามาจาก2แหล่งแรกเลยเนี่ยเขาไปเอางบเหลือจ่ายในงบของท่านนายกอาจารย์นึกออกไหมปัจจุบันเราใช้งบปี67อยู่ใช่67นี่เริ่มตั้งแต่ตุลาแล้วก็ที่สุด30 กันยาแต่เนื่องจากว่างบปี67ปีนี้มันใช้จริงแค่4-5 เดือนเองมันต้องมีเงินเหลือละเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะเอาเงินเหลือส่วนหนึ่งจากงบปี67ในงบกลางนายกมา1 2เขาต้องออกพระราชบัญญัติงบประมาณประจำปี2567ฉบับเพิ่มเติมขึ้นไปอีก1 ฉบับเงินมันถึงมาได้100,000 กว่าล้านได้ไหมเดี๋ยวได้คือเราจะเห็นจากเนี้ยวันเนี้ยเราจะเห็นว่าเขาออกงบ68เดี๋ยวอีกไม่เกิน2 อาทิตย์อาจารย์ก็จะเห็นเขาไปออกงบ67ฉบับเพิ่มเติมเพราะนั่นคือ107,000 กับ150,000ได้ละได้คือสมัยยุคพลเอกประยุทธ์เนี่ยตอนแกออกไปแกเป็นคนทำงบ67ไว้ใช่ไหมท่านประยุทธ์
พอทำไว้พลเอกประยุทธ์เนี่ยแกขาดดุลไม่เต็มเพดาน ยังมีพื้นที่ จะมีพื้นที่พอรัฐบาลนี้เข้ามาปุ๊บพื้นที่67ยังเหลือ ทำฉบับเสริม ก็ทำฉบับเสริมนะครับนั้นก็จะเป็นที่มาของงบปี2567ในส่วนที่เห แล้ว ลือ งบอันที่สาม อันที่3ก็จะเป็น ที่ ใน มา ส่วน จากธกสอีก170,000 ครับอีกส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะมาจากเงินกู้ หรือไม่ก็เงินที่จ่ายผ่าน เงินยื ธ ม นาคาร แล้วกัน เงินแล้วกัน ผ่านธกสคราวนี้ผมเชื่อนะ ว่าถ้าพูดว่าจะเอาธกสมาต้งๆแล้วไปแจกชาวบ้านเนี่ย ผมว่าไม่ได้ โดยกฎหมาย โดยกฎหมายแต่เขาต้องใช้วิธีว่าเขาจะแบ่งกลุ่มผู้รับเงิน เป็นกลุ่มเกษตรกร แล้วเขาจะบอกว่าเอาไปใช้อะไรได้บ้าง เช่น ใช้ปุ๋ย ใช้ยา ใช้อาชีพเสริม ให้เกี่ยวกับเกษตรแล้วกัน ให้เกี่ยวกับเกษตรหรืออาชีพเสริม เช่น เป็นชาวนาจะต้องมีอาชีพเสริมทำเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็เอาเงินรายได้ตรงเนี้ยเอาเงินตรงนี้ไปใช้ได้ เพราะฉะนั้นเขาคงเขียนเฟรมเวิร์กหรือว่ากรอบการใช้เงินให้ตรงกับกฎหมายธกสแล้วเงินออกได้เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมเรียนเนี่ยผมคิดว่าถ้าปรับทั้งหมดนี้ไปเนี่ยกฎหมายการได้รับการแจกเงินเที่ยวนี้คงได้รับแล้วล่ะเพียงแต่ว่า ที่คน คุ้ม เขาบอก ไม่คุ้มอีกเรื่อง ที่คนเขาบอก ไม่มีตังค์สักกระแดงหนึ่งยังคิดจะแจกไม่จริงอะเนาะถ้าอย่างที่เอพูดก็แปลว่ายังไงเงิน3 ก้อนเนี่ย107,000 105,000 107,000เนี่ยเขาคงทำได้ ได้โดยการกู้ไม่ใช่ว่ารายได้จัดเก็บเยอะหรือว่าไปตัดงบประมาณส่วนอื่น แล้วก็เอามาแปลงเป็นงบประมาณส่วนนี้ไม่ใช่นะ อันนี้เขากู้เพิ่มเต็มเมื่อกี้ผมถึงย้อนกลับไงอาจารย์ว่า เป็นการจัดสรรงบประมาณขาดดุลที่เป็นส่วนขาดดุลเต็มอัตรา เต็มอัตรา เพราะเขาต้องการเอาเงินมาใส่อันนี้ ทีนี้หลายคนบอกว่าไม่เห็นด้วยกับ50 ล้านคนคือจาก56ทอนมา50ใช่ไหม ครับ บอกว่าเห็นด้วยถ้าเป็น15 ล้าน แต่ว่ารัฐบาลคงยืนยันที่50ครับผมคิดว่าอย่างนี้นะอาจารย์นะวันเนี้ยรัฐบาลคิดแล้วว่ามีงบ68ในมือละแต่รัฐบาลก็ต้องคิดอีกแล้วไอ้67ที่จะต้องออกพระราชบัญญัติงบประมาณฉบับเพิ่มเติมเนี่ยมันจะออกเพิ่มเติมได้ตาม100,000 กว่าล้านที่ต้องการเป้าหรือเปล่าเพราะอะไรเพราะอย่างนี้ท่านผู้ชมรายรับเนี่ยเรายังไม่รู้ว่ามันเข้าเป้าหรือเปล่าในปี67ใช่ไหมมันยังไม่รู้ว่าเข้าเป้าหรือเปล่าเพราะฉะนั้น จะเหลือจริงไหมแล้วมันจะเหลือจริงไหมซึ่งอันนี้มันเกิดจากความคาดเดาทั้งนั้น ถ้าเกิดเดินไปแล้วมันสะดุดว่าตายแล้วรายรับไม่เข้าเป้า หรือรายรับเราเบ่งมากไม่ได้เนี่ยตามประมาณการก็อาจจะกระเทือนเหมือนกันแต่โอกาสเกิดขึ้นได้น้อยเพราะว่าเอาจริงๆรัฐบาลเขาคงเช็ครอบคอบแล้วเหมือนกันสำหรับกระทรวงคลังเพราะฉะนั้นตัวเลขคาดเดาเนี่ยค่อนข้างชัดเจนแล้วค่อนข้างชัดเจนครับแต่ว่าจะได้ตามคาดเดาหรือไม่อันนั้นยังคงต้องติดตามต่อไปใช่ครับถูกต้องสำหรับเรือธงอันนี้นะครับแต่ในการอภิปรายในรอบนี้เนี่ยเราก็จะเห็นวาทกรรมอยู่เยอะมากเดี๋ยวเราจะจับวาทกรรมเหล่านี้มาคุยกันและดูซิว่ามองวาทกรรมเหล่านี้อย่างไรค่ะสักครู่นะครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ